คนเล็กของเตียนางกิมเฮียงพิรังมนมีในใช้เป็นลูกสาวคนโตและมีพี่ชายและน้องชายหลายๆคนที่อยู่ในร้านที่ผิดหวังในการเป็นเจ้าของร้านถึงร่วมมือกับครอบครัวในใช้โกงทำลายหลักฐานทิ้งกล่าวหาว่ามีสิทธิ์แต่เพียงครอบครัวในใช้และพยานคนใกล้ชิดข่มขู่พยานทุกคนที่เป็นญาติพ่อญาติแม่ไม่ยอมคืนส่วนของนายสมเกียรติผู้พูดให้และเจ้าของร้านซึ่งเป็นสิทธิของผมแต่พวกมันไม่ยอมคืนแต่กลับร่วมมือกับตำรวจสพ.ดอนเมืองและเลยอีกหลายหน่วยงานที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านในเมืองผมไม่ทราบว่าพวกเขาไปข่มขู่อะไรกันมากมายแต่คนที่ทำสวนมากับเตียรับรู้สดว่าเป็นเงินลงทุนของเตียผมนายอ่อนแซ่อึ้งแต่ครอบครัวในใช้ไปพวกพ้องกับลูกมันโกงหรือมันปล้นเอาพวกพ้องมาข่มขู่กับผมทุกวันนี้ผมไม่ทราบว่าใครเป็นคนขู่แม่ผมอยู่ทุกวันนี้กล่าวหาว่าจะมีคนมาไล่ทั้งที่แม่ผมอายุเยอะแล้ว90แต่พวกมันยังไม่ละเว้นแต่อยากทราบว่าทุกวันนี้มันกลับกล่าวหาใส่ร้ายผมเป็นเจ้าของร้านไม่ยอมให้เข้ามาอยู่ในร้านเอากฎหมายมาข่มขู่อยากทราบว่าในศาลอาญารัชดาที่ผมเป็นผู้พิพากษาตรวจสอบให้กับผมทุกวันนี้จากพ.ศ. 2505 ค.ศ. 2012 จากวันนี้คดีผมยังไม่ได้คืบหน้าแต่นายสมเกียรติมันก็ถูกบีบทุกวี่ทุกวันอยากทราบว่าเมื่อไหร่คดีผมที่บอกว่าเป็นเจ้าของร้านจะได้คืนเมื่อไหร่ไม่ทราบครับครอบครัวผมถูกข่มขู่ซึ่งมีตอนนี้ก็เหลือแม่ผมคนเดียวนะครับเพราะทุกคนแยกย้ายไปแล้วคงไม่ใช่ครอบครัวผมแล้วลืมไปครับทะเบียนบ้านผมมันยังยึดเอาไปทำลายหรือไปอยู่ไหนไม่ทราบเท่าตอนนี้ผมจะหาทะเบียนบ้านก็ยังไม่เจอไม่ทราบว่านายสมพงษ์แซ่อึ้งเอาทะเบียนบ้านไปขายให้ใครกับโจรแก๊งไหนไม่ทราบหรือโดนโจรใครสุโขทัยหรืออุทัยยึดไปไม่ทราบป่านนี้ทะเบียนบ้านผมยังไม่ได้คืนบ้านริมคลองถึงเขาจะไล่อีกไม่กี่วันซึ่งเป็นบ้านพักชั่วคราวแต่บ้านที่มีโฉนดครอบครัวเลยใช้ยึดไปไม่ยอมคืนแม้ว่าบ้าน12หลังที่ซื้อไว้แล้วก็แบ่งให้หุ้นส่วน12คน12หุ้นซึ่งเป็นลูกของเตียที่มีสิทธิ์ทุกคนหุ้นแต่ครอบครัวได้ใช้กับบ่ายเบี่ยงว่าไม่มีร้านเตียซึ่งเป็นสิทธิ์ของผมแต่กับยึดไปพวกของตัวเองขายไม่ยอมแยกย้ายไปอยู่ร้านตัวเองและบ้านตัวเองอย่างหน้าด้านหน้าทนกล่าวหาผมมีหลักฐานพวกหน้าด้านพวกมันแต่เมื่อไรจะคืนครับเมื่อไรจะมาจับพวกมันไม่เข้าคุกตารางนะตำรวจสพ.ดอนเมืองที่เห็นแค่ได้เห็นแค่แดกเห็นแค่กินเห็นแค่ส่วนได้ส่วนเสียอยากแดกอยากกินก่อนอยากรวยก่อนนายสมเกียรติเอาเงินก้อนนี้ไปสร้างบารมีสร้างครอบครัวมันลงทุนอู่รถอู่แท็กซี่พวกเห็นแค่แดกเห็นยัดเอาไปแดกวันนี้ปล้นไปแดกทุกวันไม่รู้มันจะอดอยากปากแห้งมาจากไหนกูไม่มีแดกมีกินกันไงล่ะอยากถามเลยพวกมึงแดกลงป่ะแดกลงใช่ไหมแดกลงแดกให้ลอยนะเว้ยกูไอ้เกียรตินะไม่กลัวหรอกกูรู้พวกมึงหัวกันโกงกูจะพยานคนใกล้ชิดเตียใกล้ชิดแม่อยากแดกให้แดกไปด้วยมึงจะน้ำเคี้ยวมันลาดให้แดกรีมานะเว้ยเดี๋ยวทุกวันนี้พวกมึงทำอยู่ป่ะนะศาลอาญาพิจารณาตรวจสอบดูว่ามาตรวจสอบดูนะแต่บ้านริมคลองบ้านอะไรบ้านร้านติดไม่ได้ใช้นะวันนี้ผมแม่ผมท่านผู้สาธิตผลว่าอย่างนั้นพยานผมไม่อยากเอ่ยชื่อแล้วเอ่ยชื่อไปเสียปากอีกผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองจะร้องนายกประยุทธ์จันทร์โอชามาตรวจสอบแล้วไงผมก็ไม่ทราบนะครับวันนี้นายสมเกียรติถูกปีกถูกโกงถูกปล้นถูกใส่ร้ายทุกอย่างไม่ทราบว่าทุกวันนี้มันเอาตัวปลอมหน้าเหมือนผมไปเล่นละครตบตาใครบ้างครับเปลี่ยนแปลงเอกสารปลอมแปลงเอกสารเพื่อสร้างตัวปลอมมาเป็นตัวผมแล้วบอกผมเป็นตัวคนเล่ร่อนตอนจัดหรือไม่ทราบ